เอาละเรื่องตัวเอ๊ะเอาละเอาละนี่คือเราจะต้องเอาตัวเย็นมาเอาละไม่รู้ดูเอาละไม่รู้เอาละนี่คือเราจะต้องเบรกก่อนแบบนี้เอาละเราต้องใช้เราเบรกเดี๋ยวไว้